ปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงคำว่าความเป็นผู้นำเนี่ยภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยคืออะไรคะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นภาพคนที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิดเลยครับคอยชี้นิ้วสั่งการมีวิสัยทัศน์กว้างไกลอะไรแบบนั้นใช่ค่ะแล้วทุกคนก็ต้องเดินตามสคริปต์เป๊ะๆเหมือนเป็นสูตรตายตัวเลยว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ซึ่งเอาจริงๆโลกการทำงานจริงมันไม่เคยมีสูตรสำเร็จตายตัวแบบนั้นเลยนะครับมันไม่มีปุ่มให้เรากดแล้วทุกอย่างจะรันไปอย่างสมบูรณ์แบบอ่ะฮะเพราะสุดท้ายแล้วความเป็นผู้นำมันคือเรื่องของการจัดการกับมนุษย์ครับซึ่งเต็มไปด้วยความซับซ้อนอารมณ์แล้วก็คาดเดาไม่ได้เลยตรงนี้ล่ะค่ะคือแกนหลักของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ภารกิจของเราคือการมาถอดรหัสกันว่าการเป็นผู้นำที่แท้จริงเนี่ยมันคือการสั่งการหรือจริงๆแล้วมันคือกระบวนการสร้างคนกันแน่น่าสนใจมากครับแล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะเอามาวิเคราะห์กันวันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้เรามีข้อมูล2ส่วนหลักๆค่ะส่วนแรกเป็นบันทึกสั้นๆแต่ทรงพลังมากจากคุณธันวาสิครียะในหัวข้อการสร้างคนแบบใช้คอควายเลยนะคะโหแค่ชื่อหัวข้อก็เห็นถึงความตั้งใจที่จะเน้นย้ำเรื่องความเป็นคนแล้วนะครับจริงค่ะแล้วส่วนที่2ก็คือข้อมูลจากเพลย์ลิสต์วิดีโอซีรีส์ชุดผู้นำซึ่งมีถึง24ตอนเลยจะเป็นการเจาะลึกความเป็นจริงอันวุ่นวายของการนำคนเลยล่ะค่ะถือว่าครบเครื่องมากครับทั้งฝั่งปรัชญาแล้วก็ฝั่งปฏิบัติจริงหน้างานใช่ค่ะงั้นเรามาเริ่มจากปรัชญาพื้นฐานในบันทึกส่วนแรกกันก่อนเลยในบันทึกระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าการสร้างคนไม่ใช่การพยายามปั้นใครสักคนให้เป็นไปตามความต้องการของผู้นำแบบหลับหูหลับตาคือไม่ได้แปลว่าผู้นำอยากได้แบบไหนก็ไปยัดเยียดให้เขาเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแต่แก่นแท้ของมันคือการดึงศักยภาพจากคนที่เริ่มจากศูนย์เลยคือไม่รู้อะไรเลยให้ไปสู่การทำเป็นและที่สำคัญที่สุดคือแก้ปัญหาเป็นค่ะคำว่าแก้ปัญหาเป็นเนี่ยคีย์เวิร์ดสำคัญเลยนะครับเอาล่ะเรามาแยกแยะเรื่องนี้กันแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะสมมุติว่าเรามีคอมพิวเตอร์เก่าๆอยู่เครื่องหนึ่งการสร้างคนแบบเดิมๆที่เน้นทำตามคำสั่งผู้นำอะค่ะครับมันก็เหมือนกับเราพยายามเอาแฟลชไดร์ไปเสียบแล้วบังคับอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้มันรันโปรแกรมตามที่เราต้องการเป๊ะซึ่งปัญหาก็คือพอไปเจอสถานการณ์หน้างานจริงที่มันไม่มีในโค้ดที่เขียนไว้ๆใช่ค่ะมันก็จะแฮงก์ ไปต่อไม่เป็นเลยทีนี้ใช่เลยค่ะแต่แนวคิดการสร้างคนจากศูนย์ไปสู่การแก้ปัญหาเป็นตามบันทึกเนี่ยมันไม่ใช่การลงซอฟต์แวร์ค่ะแต่มันเหมือนกับการที่เรามานั่งเขียนระบบปฏิบัติการหรือ OS ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นให้กับเขาเลยสิ่งที่น่าทึ่งในเรื่องนี้คือการเปรียบเทียบเรื่องระบบปฏิบัติการเนี่ยมันอธิบายกลไกได้เห็นภาพมากครับคือการป้อนซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมันก็เหมือนการบอกลูกน้องว่าทำแบบนี้นะแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบนี้แบบบอกสเต็ป1 2 3 4ไปเลยใช่ครับแต่วันหนึ่งเมื่อปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนซอฟต์แวร์นั้นจะไร้ประโยชน์ทันทีเลยบันทึกถึงได้เน้นย้ำไงครับว่ากระบวนการมันต้องเริ่มจากความไม่รู้เดินทางไปสู่การทำเป็นและจุดสูงสุดคือการแก้ปัญหาเป็นอืมแปลว่าเขาต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้เองถูกต้องครับการที่ใครสักคนจะแก้ปัญหาที่ไม่อยู่ในคู่มือได้เนี่ยเขาต้องมีระบบปฏิบัติการทางความคิดหรือ cognitive framework เป็นของตัวเองครับโหลึกซึ้งมากค่ะผู้นำก็เลยมีหน้าที่สร้างวิธีคิดหรือตรรกะเบื้องหลังเพื่อให้เขาสามารถประมวลผลข้อมูลใหม่ๆและหาทางออกได้ด้วยตัวเองเวลาที่ไม่มีผู้นำคอยสั่งการครับซึ่งการจะเขียนระบบปฏิบัติการใหม่ให้คนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการถ่ายทอดทักษะที่ชัดเจนถูกไหมคะแน่นอนครับในบันทึกมีบอกขั้นตอนพวกนี้ไว้ไหมครับมีค่ะในบันทึกได้ให้หัวใจของการมอบหมายไว้เป็นกฎ4ขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกคือเราทำเขาดูคือเพื่อให้เขาเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนเป็นการสาธิตให้ดูใช่ค่ะพอขั้นตอนที่2ก็จะเป็นเขาทำเราดูเพื่อเช็คความเข้าใจครับผมทีนี้ขั้นตอนที่3คือเราทำเขาทำค่ะเดี๋ยวทำไปด้วยกันเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่4ก็คือปล่อยให้เขาทำด้วยตัวของเขาเองเพื่อนำไปสู่วงจร PDCA และสามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ค่ะเป็น4 สเต็ปที่ดูเป็นขั้นเป็นตอนมากนะครับมากเลยนะคะมองเป็นไมโครเมเนจแบบนั้นใช่ไหมครับใช่ค่ะคือในเมื่อผู้นำอุตสาห์ถอยออกมายืนดูในขั้นตอนที่2แล้วทำไมเราไม่ประหยัดเวลาแล้วกระโดดข้ามไปขั้นตอนที่4เลยล่ะคะคือปล่อยให้เขาทำเองไปเลย
การที่ผู้นำต้องกลับลงไปคลุกคลีทำไปพร้อมๆกันอีกเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการของคนจู้จี้จุกจิกหรอคะฮ่าคือแบบนี้ครับนี่แหละคือเส้นแบ่งที่บางเฉียบมากๆระหว่างการเป็นคนเจ้าระเบียบกับการเป็นพี่เลี้ยงครับยังไงคะขั้นตอนที่2ที่บอกว่าเขาทำเราดูเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ครับเหมือนเราให้เขาเล่นในกระบะทราย หรือในสภาวะจำลอง คือทุกอย่างยังเป็นไปตามสคริปต์อยู่ไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายใช่ครับแต่เป้าหมายของขั้นตอนที่3เนี่ยมันไม่ใช่การลงไปจับผิดเพื่อหาข้อบกพร่องนะครับบันทึกระบุชัดเจนเลยว่าขั้นตอนที่3มีไว้เพื่อแนะนำเมื่อเผชิญปัญหาและวิธีการแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาครับอ๋อคือเน้นตอนเจอวิกฤตถูกต้องโลกการทำงานจริงมันไม่มีสคริปต์ครับเมื่อผู้ตามเจอทางตันหรือเจอวิกฤตที่ไม่ได้ซ้อมมาในห้องเรียนผู้นำก็จะลงไปเผชิญหน้ากับความโกลาหลนั้นร่วมกันเลยเพื่อแสดงให้เห็นว่ากระบวนการคิดตอนที่มันฉุกเฉินจริงๆต้องทำยังไงใช่ไหมคะใช่ครับมันคือการโชว์ให้เห็นว่ากระบวนการตัดสินใจภายใต้ความกดดันนั้นทำอย่างไรมันคือการสอนผ่านหน้างานจริงเลยครับไม่ใช่การล้วงลูกนึกภาพตามแล้วเหมือนเวลาเราสอนคนขับรถเลยค่ะยังไงครับคือขั้นตอนที่2เนี่ยเหมือนเราให้เขาลองขับในลานจอดรถโล่งๆเราก็ยืนดูอยู่ห่างๆถูกไหมคะครับปลอดภัยควบคุมได้แต่ขั้นตอนที่3เนี่ยมันไม่ใช่การที่เรากลับไปแย่งพวงมาลัยเขานะคะแต่มันคือการที่เราพาเขาออกถนนใหญ่เลยในชั่วโมงเร่งด่วนตอนที่ฝนตกหนักๆด้วยโหสภาวะกดดันสุดใช่ค่ะแล้วเราก็นั่งเคียงข้างด้วยกันเพื่อคอยแนะนำว่าจังหวะที่มีรถตัดหน้ากระทันหันเนี่ยต้องคุมสติยังไงต้องแตะเบรกแบบไหนมันคือการถ่ายทอดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเลยนะคะๆเห็นภาพชัดเจนมากครับและเมื่อเขาผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เนี่ยมันถึงจะนำไปสู่ขั้นตอนที่4ได้อย่างสมบูรณ์ครับนั่นคือการปล่อยให้เขาทำด้วยตัวเองซึ่งก็คือเป้าหมายสูงสุดเลยครับแต่ความสำเร็จของขั้นตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้วัดแค่ว่างานเสร็จหรือเปล่านะครับแต่วัดจากการเกิดวงจร PDCA ด้วยซึ่งผู้นำต้องอธิบายกลไกนี้ให้ผู้ตามเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนครับขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะคะวงจร PDCA หรือ Pan Do Check Action เนี่ยมักจะถูกพูดถึงบ่อยจนกลายเป็นคำศัพท์ด่าๆเวลาตามองค์กรใช่ครับได้ยินกันจนชินหูเลยแต่ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของการสร้างระบบปฏิบัติการแบบที่เราคุยกันเมื่อกี้แพนมันไม่ใช่แค่การเขียนตารางเวลาธรรมดานะคะแต่มันคือการตั้งเป้าหมายแล้วก็คาดการณ์ความเสี่ยงด้วยฮะส่วนดูก็คือการลงมือปฏิบัติจริงใช่ค่ะส่วนเช็คนี่แหละที่สำคัญมากมันไม่ใช่การให้คะแนนสอบเพื่อมาลงโทษกันนะคะแต่มันคือการวัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงเทียบกับที่แพลนเอาไว้เพื่อหาช่องโหว่ค่ะแล้วก็เอาช่องโหว่นั้นมาเข้าสู่กระบวนการแอคชั่นใช่ไหมครับใช่เลยค่ะแอคชั่นคือการนำช่องโหว่นั้นมาปรับปรุงให้เป็นมาตรฐานใหม่ก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนในรอบต่อไปค่ะการที่ลูกน้องหรือผู้ตามสามารถหมุนวงจรนี้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยแปลว่าเขาสามารถอัปเกรดระบบปฏิบัติการของตัวเองได้แล้วค่ะโอ้โหและที่สำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถนำความรู้นี้ไปส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ด้วยนะครับนี่แหละคือจุดสิ้นสุดของการสร้างคนจากศูนย์อย่างแท้จริงเลยฟังทฤษฎี4ขั้นตอนแล้วดูเป็นระบบระเบียบแล้วก็ทรงพลังมากทีเดียวนะคะภาพลักษณ์ของผู้นำตอนนี้ในหัวดิฉันเนี่ยดูเหมือนวาทยากรที่ยืนถือไม้บะตองคอยควบคุมวงออร์เคสตราอย่างสง่างามอยู่บนเวทีเลยค่ะฮะฟังดูสวยงามมากครับแต่ค่ะแต่ความจริงมันมักจะไม่สวยงามแบบนั้นเสมอนะสิคะแน่นอนครับเพราะลงสนามจริงมันคนละเรื่องเลยใช่ค่ะพอเราก้าวออกจากทฤษฎีบนหน้ากระดาษมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลส่วนที่2ของเราซึ่งก็คือวิดีโอซีรีส์ผู้นำทั้ง24ตอนเนี่ยภาพวาทยากรเมื่อกี้หายไปในพริบตาเลยค่ะแล้วกลายเป็นภาพอะไรแทนครับผู้นำในชีวิตจริงตามวิดีโอซีรีส์ไม่ได้ยืนอยู่บนโพเดียมอันเงียบสงบเลยค่ะแต่ดูเหมือนกรรมการห้ามมวยบนเวทีที่ถูกปิดตามากกว่าค่ะโหกรรมการโดนปิดตาด้วยใช่ค่ะต้องคอยหลบหมัดต้องคอยแก้ปัญหาความวุ่นวายตลอดเวลาเลยเอาจริงๆถ้าเราพิจารณาจากรายชื่อหัวข้อในวิดีโอซีรีส์เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพื้นที่ที่ผู้นำต้องใช้พลังงานมากที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกลยุทธ์ทางธุรกิจเลยครับแล้วมันคือเรื่องอะไรคะมันคือเรื่องของการจัดการกับความขัดแย้งและธรรมชาติความเป็นมนุษย์ล้วนๆเลยครับเห็นด้วยแบบไม่มีข้อกังขาเลยค่ะข้อมูลจากซีรีส์เนี่ยแสดงให้เห็นความโกลาหลสารพัดรูปแบบเลยอย่างการต้องรับมือกับสิ่งที่เรียกว่าเหตุผลจอมปลอมซึ่งมีพูดถึง2ตอนเลยนะคะคือ EP 18กับ EP 20หรือแม้แต่การต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องใน EP 19อะค่ะครับ
ทีนี้ถ้าเราลองเจาะลึกไปในกลไกของไอ้คำว่าเหตุผลจอมปลอมดูนะคะทำไมลูกทีมถึงต้องสร้างเหตุผลปลอมๆขึ้นมาหลอกผู้นำด้วยคะมันเกิดจากความไม่ไว้ใจ หรือว่าเพราะระบบที่ผู้นำสร้างขึ้นมาเนี่ยมันคอยลงโทษคนที่พูดความจริงกันแน่คำถามนี้ดีมากครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่เนี่ย พฤติกรรมการให้เหตุผลจอมปลอมเนี่ย มักจะเป็นกลไกการป้องกันตัวของมนุษย์ หรือ defense mechanism ครับ คือปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อนใช่ครับ เมื่อผู้ตามเขารู้สึกว่าสภาพแวดล้อมการทำงานมันไม่ปลอดภัย หากเขาพูดความจริงออกไปแล้วจะถูกตำหนิหรือถูกประเมินต่ำ พวกเขาก็จะสร้างกรอบป้องกันพวกนี้ขึ้นมาครับ แบบนี้ผู้นำควรจัดการยังไงคะ ผู้นำที่ขาดความเข้าใจเนี่ยอาจจะพยายามไล่ต้อนลูกน้องเพื่อจับโกหกให้ได้ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกครับ คือยิ่งกดดันเขาก็ยิ่งหาเหตุผลปลอมๆมาสู้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ผู้นำที่เข้าใจเรื่องการสร้างคน เขาจะมองทะลุเหตุผลจอมปลอมพวกนั้นเข้าไป เพื่อตามหาความกลัวที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ โอ้โหมองข้ามคำโกหกไปหาความกลัวเลย ใช่ครับ แล้วเขาจะแก้ไขที่ระบบความปลอดภัยทางจิตวิทยา หรือ psychological safety ของทีม ไม่ใช่พุ่งเป้าไปที่การต่อว่าตัวบุคคลครับ แบบนี้แปลว่าผู้นำต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่านอกจากการรับมือกับลูกทีมแล้วซีรีส์ยังพูดถึงความเจ็บปวดส่วนตัวของคนเป็นผู้นำด้วยนะคะ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างครับ อย่างใน EP 11 ค่ะ ที่พูดถึงการถูกเข้าใจผิดในสิ่งที่เราไม่ได้ทำหรือไม่ได้เป็น หรือถ้าเอาขั้นกว่านั้นเลยนะ คือใน EP 17 ที่พูดถึงผู้นำกับการแก้แค้นค่ะ คำว่าแก้แค้นนี่ฟังดูดาร์กมากเลยนะครับสำหรับบทบาทผู้นำ ใช่ไหมล่ะคะ ลองจินตนาการดูสิคะ ผู้นำอุตสาห์ทุ่มเทสอนงานตามกฎ4ขั้นตอนอย่างดีเลย ประคบประหงมมาตลอด แต่กลับถูกลูกทีมหักหลังนำความลับไปบอกคู่แข่ง หรือว่าเอานินทาลับหลังแบบเนี้ยค่ะ ครับ สัญชาตญาณดิบของมนุษย์เราย่อมต้องการเอาคืน หรืออยากแก้แค้นอยู่แล้วถูกไหมคะ การที่ซีรีส์หยิบยกเรื่องอารมณ์ด้านมืดแบบนี้มาพูดเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ผู้นำก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีบาดแผลได้เหมือนกันค่ะ แล้วเนี่ยแหละครับคือจุดชี้ชะตาเลย หากผู้นำปล่อยให้อารมณ์อย่างความอยากแก้แค้นเข้ามาครอบงำเนี่ย กระบวนทัศน์ที่เราสร้างมาทั้งหมดมันจะพังทลายลงทันทีเลยครับ บทบาทมันจะเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันจะเปลี่ยนจากพี่เลี้ยงที่อยากดึงศักยภาพ ไปเป็นศัตรูที่ต้องการบทขยี้แทนเลยครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับปรัชญาการสร้างคนตั้งแต่ศูนย์อย่างสิ้นเชิงเลย โห จริงด้วยค่ะ ความท้าทายของ soft skill มาเลยไม่ใช่แค่การมาพูดจาดีๆ ยิ้มแย้มกับลูกทีมนะครับ แต่มันคือความสามารถในการกลืนเลือด สกัดกั้นอารมณ์ดิบของตัวเอง แล้วก็ยังต้องยึดมั่นในกระบวนการพัฒนาคนต่อไป แม้ในวันที่ตัวเองถูกกระทำก็ตามครับ ฟังดูเจ็บปวดจังเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ผู้นำต้องสวมเสื้อเกราะตลอดเวลา ต้องกดทับความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็ห้ามอ่อนแอเด็ดขาดเลยหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าใน EP 15 เนี่ย ตั้งชื่อหัวข้อไว้ลึกซึ้งมากเลยนะคะ ชื่อว่าผู้นำกับหัวใจที่แตกสลายจากการสูญเสีย บาดเจ็บ มันสร้างความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ย้อนแย้งยังไงครับ ก็คือผู้นำจะสามารถนำทางคนอื่น หรือช่วยอัปเกรดระบบปฏิบัติการให้ลูกน้องได้อย่างไรล่ะคะ ในเมื่อบางครั้งแกนกลางของระบบตัวผู้นำเองนี่แหละที่กำลังพังทลาย หรือกำลังเผชิญกับสภาวะหัวใจแตกสลายอยู่ เรื่องนี้นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆเลยครับ และมันเป็นมิติทางจิตวิญญาณที่ซีรีส์ชุดนี้พยายามจะสื่อสารออกมาด้วย ข้อมูลระบุถึงธีมหลักของซีรีส์ที่ชื่อว่า Share the Love Forward ครับ แบ่งปันความรักส่งต่อกันไป ใช่ครับทำการความกดดันและความโกลาหลเนี่ยผู้นำไม่สามารถค้ำจุนทุกอย่างด้วยระบบ PDCA เพียงอย่างเดียวได้หรอกครับ มันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น สิ่งนั้นคืออะไรคะ สิ่งที่จะสมานหัวใจที่แตกสลายทั้งของตัวผู้นำเองและของผู้ตามได้ มันคือความกรุณาหรือ grace และการให้อภัยครับ เหมือนที่ปรากฏในหัวข้อ EP 24 เลยที่ชื่อว่าผู้รับใช้เคียงข้างกันแม้ในวันที่ผิดพลาด ใช่เลยครับ แล้วกลไกของการเคียงข้างเนี่ยมันทำงานยังไงในสถานการณ์จริงคะสมมุติว่าลูกทีมทำโปรเจกต์สำคัญ พังพินาศสร้างความเสียหายระดับมหาศาลเลย ผู้นำที่ขับเคลื่อนด้วยความกรุณา จะทำแค่หลับตาข้างหนึ่งหรือลืมมันไปไหมคะ โอ้แบบนั้นเรียกว่าความหละหลวมครับ ไม่ได้ใช่ความกรุณา เอาแล้วต้องทำยังไงคะ
การเคียงข้างในความหมายนี้คือการลงไปนั่งกลางซากปรักหักพังนั้นร่วมกับผู้ตามครับไม่ทอดทิ้งให้เขาต้องเผชิญความผิดพลาดอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็ช่วยกันหมุนวงจรเช็คแล้วก็แอคชั่นเพื่อกอบกู้สถานการณ์ขึ้นมาใหม่ด้วยกันครับโหฟังแล้วสัมผัสได้ถึงพลังของการให้อภัยเลยค่ะครับการแสดงความกรุณาในลักษณะนี้แหละครับคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการซื้อใจคนมันเปลี่ยนผู้ตามจากคนที่แค่มาทำงานตามหน้าที่ให้กลายเป็นคนที่พร้อมจะเดินตามผู้นำด้วยความศรัทธาครับนอกจากนี้เนี่ยในซีรีส์ยังได้นำเสนอมุมมองที่น่าสนใจมากผ่านบทสัมภาษณ์ของวิทยากรที่เป็นศาสนาจารย์หลายท่านเลยนะคะอย่างศาสนาจารย์ธงชัยหรือศาสนาจารย์ดรมาโนชฮะซึ่งเป็นการเชื่อมโยงความเป็นผู้นำเข้ากับหลักการทางศาสนาใช่ไหมครับใช่ค่ะและที่น่าสนใจคือมีการนำหลักการความถูกต้องเหล่านี้ไปพิจารณาในมิติที่กว้างขึ้นระดับสังคมเลยด้วยอย่างหัวข้อเรื่องการเลือกตั้งให้ถูกใจพระเจ้าใน EP 21อะค่ะแต่เรื่องการเมืองด้วยใช่ค่ะแต่ต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะว่าเราแค่รายงานตามข้อเท็จจริงในแหล่งข้อมูลอย่างเป็นกลางเท่านั้นไม่ได้จะมาตัดสินหรือเลือกข้างทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะครับผมเรามาถอดบทเรียนจากข้อมูลกันถูกต้องค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ากรอบความคิดเรื่องการนำคนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องประชุมบริษัทเล็กๆเท่านั้นแต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกมิติของการใช้ชีวิตในสังคมเลยค่ะจริงครับและเมื่อผู้นำสามารถสร้างคนได้อย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการมีอิทธิพลเหนือผู้คนรอบข้างครับเรื่องอิทธิพลนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะเหมือนใน EP 23ที่ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจเลยเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์สิ่งที่ต้องระวังเมื่อมีอิทธิพลมากขึ้นใช่ครับ EP นี้ชี้ให้เห็นเลยว่าอิทธิพลมันคือดาบสองคมยิ่งมีคนเชื่อฟังและพร้อมจะทำตามมากเท่าไหร่ผู้นำยิ่งต้องระวังอัตตาหรืออีโก้ของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นครับคือห้ามเหลิงเด็ดขาดเลยถูกต้องครับหากลืมตัวและเริ่มใช้ผู้คนเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อตอบสนองความสำเร็จส่วนตนเนี่ยกระบวนการสร้างคนจากศูนย์ที่อุตสาห์พยายามสร้างมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่าทันทีเลยครับแบบนี้แปลว่าฟังก์ชันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยในระบบปฏิบัติการของผู้นำก็คือความถ่อมตนถูกไหมคะเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองกลายเป็นเผด็จการไว้ซะก่อนใช่เลยครับและความถ่อมตนยังช่วยให้ผู้นำยอมรับบาดแผลของตัวเองได้ด้วยนะครับการเข้าใจว่าตัวเองก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ผิดพลาดได้เจ็บปวดได้มันจะช่วยปลดล็อกความรู้สึกผิดเมื่อผลลัพธ์มันไม่ออกมาสมบูรณ์แบบครับมันช่วยให้ผู้นำไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือรู้สึกว่าต้องแบกโลกไว้คนเดียวตลอดเวลาด้วยใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดเลยครับโหการนำข้อมูลทั้งสองส่วนมาวิเคราะห์ร่วมกันในการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นมากเลยนะคะจากจุดเริ่มต้นที่ดูเป็นทฤษฎีกลไกการสอนงาน4ขั้นตอนนำไปสู่การเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและเหตุผลจอมปลอมในชีวิตจริงและท้ายที่สุดคือการใช้ความเห็นอกเห็นใจและความกรุณาเพื่อประคับประคองให้ทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งหากมองย้อนกลับมานะคะไม่ว่าตอนนี้เราจะกำลังสวมบทบาทเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่เป็นหัวหน้าทีมเล็กๆเป็นพ่อแม่ในครอบครัวหรือแม้แต่พยายามจะเป็นผู้นำในการจัดการชีวิตของตัวเองเนี่ยครับผมเราทุกคนล้วนหนีไม่พ้นวัฏจักรนี้เลยค่ะเราต้องเผชิญความไม่รู้ต้องลองผิดลองถูกต้องรับมือกับการถูกเข้าใจผิดและต้องเยียวยาบาดแผลในใจไปพร้อมๆกับการก้าวเดินไปข้างหน้าเสมอและการตระหนักถึงวงจรเหล่านี้นี่แหละครับจะช่วยให้เรามองความโกลาหลที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวในการนำคนนะครับแต่มันคือเนื้อแท้ของการทำงานกับมนุษย์ครับใช่เลยค่ะการเข้าใจกลไกเบื้องหลังอารมณ์และการกระทำจะทำให้เราสามารถตั้งรับและจัดการกับมันได้อย่างมีสติมากขึ้นครับยอดเยี่ยมมากค่ะและก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ดิฉันมีประเด็นหนึ่งที่อยากฝากให้เก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะประเด็นอะไรครับหากเราย้อนกลับไปที่เป้าหมายสูงสุดของกฎ4ขั้นตอนสุดท้ายคือการปล่อยให้เขาทำด้วยตัวของเขาเองเพื่อให้เขาแก้ปัญหาตัดสินใจและสามารถส่งต่อความรู้ให้คนรุ่นถัดไปได้ใช่ไหมคะใช่ครับคำถามคือหากการสร้างคนของผู้นำประสบความสำเร็จจนถึงขีดสุดสร้างคนที่คิดเองได้และทำหน้าที่แทนผู้นำได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นแปลว่าแก่นแท้ของความสำเร็จในการเป็นผู้นำคือการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ทำให้ตัวผู้นำเองหมดความจำเป็นต่อระบบใช่หรือไม่คะโอ้โหเป็นคำถามที่จี้จุดมากครับและถ้าคำตอบคือใช่เมื่อถึงวันนั้นวันที่องค์กรหรือทีมสามารถขับเคลื่อนไปได้เองโดยไม่ต้องมีใครมารอรับคำสั่งอีกต่อไปผู้
ผู้นำจะนิยามคุณค่าของตัวเองอย่างไรต่อไป ทิ้งท้ายประเด็นนี้ไว้ให้ลองคบคิดกันดูนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณครับ